วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมย์ชาแนลนะคะวันนี้นะคะเมย์อยู่บ้านแม่อเล็กนะคะ This is Alex Mom วันนี้นะคะเมย์จะทำโดนัทกับแม่อเล็กนะคะแม่อเล็กจะสอนเมย์ทำก็เลยมาเรียนรู้พร้อมๆกันวิดีโอนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเพิ่งเคยทำนะคะแล้วก็แม่อเล็กก็จะสอนเมย์ด้วยอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนิดหน่อยก็หยวนๆกันไปนะคะเป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วยโอเควันนี้อาจจะพูดภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพราะว่าแม่อเล็กเนี่ยพูดภาษาฝรั่งเศสแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยแต่ว่าแม่อเล็กเนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าอเล็กเนี่ยก็จะแปลภาษาฝรั่งเศสให้ถ้าแม่อเล็กพูดภาษาฝรั่งเศสมานะคะก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะคะOkay, today we're gonna speak a little bit of English, French, and Thai. So it's gonna mix a lot of languages. Okay. มาเริ่มดูที่วัตถุดิบการทำโดนัทกันเลยนะคะ Can you let us know? Les ingrédients pour les bains, du lait, ค่ะนมนะคะ crème fouettée 35%, whipping cream ค่ะ farine, แป้งนะคะแป้งทำโดนัท brandy, บรันดีนะคะ sel, เกลือค่ะ soda, เบกกิ้งโซดานะคะ poudre à part, เบกกิ้งพาวเดอร์ค่ะ vinaigre, เวนิก้านะคะน้ำส้มสายชูค่ะ beurre fondu, เนยที่ละลายแล้วนะคะ sucre น้ำตาลค่ะ et des œufs. the last one ก็คือไข่นะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือที่ตัดโดนัทนะคะอันนี้สำคัญมากค่ะงั้นก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะค่ะเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกก็คือตอกไข่นะคะใส่ถ้วยผสมนะคะ mixing bowl นะคะค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำตาลนะคะ1ถ้วยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันหลังจากนั้นก็ใส่เนยนะคะเนยที่เราละลายแล้วนะคะลงไปเลยคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ได้ส่วนผสมตรงนี้เรียบร้อยแล้วโอเคแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะแล้วก็ mixing bowl ถ้วยที่2นะคะถ้วยผสมถ้วยที่2เราจะใส่นมนะคะ1ถ้วยนะคะ whipping cream นะคะบรันดีค่ะครึ่งถ้วยนะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะมันก็จะมีกลิ่นบรันดีนิดๆอันนี้พักไว้ก่อนนะคะถ้วยนี้จะไว้ผสมเบกกิ้งโซดานะคะ1ช้อนชานะคะน้ำส้มสายชูนิดนึงนะคะผสมให้เนื้อเบกกิ้งโซดานะคะเข้ากันค่ะได้แล้วนะคะเรียบร้อยค่ะพักไว้ก่อนนะคะถ้วยที่มีไข่นะคะแล้วเราก็ใส่ถ้วยที่เราผสมนมนี่ค่ะลงไปเลยแล้วก็ผสมกันนะคะคนให้เข้ากันเบกกิ้งโซดานะคะที่เราละลายกับเวนิก้านะคะละลายกับน้ำส้มสายชูเนี่ยลงไปมีมิกซิ่งโบว์นะคะที่เป็นถ้วยของฟลาวเวอร์นะคะของแป้งนะคะเกลือนะคะ2ช้อนชาเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะเนี่ยเข้ากันอีกพอคนกันเสร็จเรียบร้อยก็พักไว้นะคะเอาถ้วยที่เราผสมนมผสมไข่เนี่ยมานะคะก็ผสมแป้งที่ผสมลงเมื่อกี้นะคะลงไปเลยค่อยๆใส่ลงไปนะคะแล้วก็คนเพราะว่าถ้าใส่ลงไปทีเดียวเนี่ยมันจะผสมกันยากนะคะก็เลยต้องคนค่อยๆคนให้เข้ากันใส่เพิ่มลงไปนะคะทำโดนัทเพราะว่าจะคริสต์มาสนะคะเราก็จะกินของหวานกันเยอะๆเลยคริสต์มาสเนี่ยชอบมากเป็นเทศกาลเป็นวันหยุดที่อเล็กชอบมากนะคะ You like Christmas? Yeah, I love Christmas food. Yeah, because Alex can eat all sugar in Christmas. The last one นะคะแล้วก็อเล็กเนี่ยจะมาช่วยคนนะคะเพราะว่ามันหนักมากข้อต้องแข็งนะคะก็เลยอเล็กก็เลยจะมาช่วยนะคะOh my god ถ้าบ้านไหนมีเครื่องทำแป้งนะคะก็จะดีมากจะลดแรงเยอะมากเลยนะคะIs it good? ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้แป้งโดนัทมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องพักไว้ก่อนนะคะ 24 ชั่วโมง เก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ 24 ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาปั้นกันใหม่ ค่ะ แล้วก็มาแรปเก็บไว้นะคะ ก็ใช้ที่แรปโอเค I'm gonna let you do it I'm not good at it แม่เลยก็จะชำนาญนะคะ แล้วก็แรปเก็บไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นธรรมดานะคะ ช่องธรรมดา 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มาดูกันค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะมาเริ่มปั้นโดนัทกันพรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ 24 ชั่วโมงที่เราแช่แป้งไว้นะคะ ที่ตู้เย็นแม่เล็กเนี่ย ก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามีผู้ช่วยเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ This is Alex Das you can say hi with camera Hello. yeah so we gonna do it นะคะตอนแล้วก็เริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะนี่เราก็มีแป้งค่ะโต๊ะตอนนี้เราก็สะอาดเรียบร้อยนะคะ it's clean it's all clean our hand is clean โอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มปั้นโดนัทกันเลยนะคะ โอเค let's do it เย้แล้วก็โรยแป้งลงไปก่อนนะคะโต๊ะก็คือสะอาดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตัวโดนัทจะได้ไม่ต้องติดกับตัวโต๊ะนะคะแม่เล็กก็จะดึงออกมาให้นะคะ แล้วก็ปั้นกับให้เข้ากับแป้งนะคะ ได้ที่แล้วก็โรลมัน หลังจากนั้นก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัดโดนัท go อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็วางใส่จานค่ะแล้วเราก็ได้โดนัทมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เล็กก็ยังทำต่อไป เราก็จะเริ่มทอดกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วตามมาเลยค่ะ Can I put it here? โอเคพ่อเล็กก็จะเริ่มทำไขมันพืชกับไขมันสัตว์นะคะ ลงไปให้มันละลาย แล้วก็จะมีแท่งประหลอดนะคะ เอาไว้วัดอุณหภูมิที่ใช้ไขมันพืชกับไขมันสัตว์ตรงนี้นะคะ ที่ใส่ลงไปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีกลิ่น เพราะถ้าเราใช้น้ำมันพืชปกติธรรมดาเนี่ยมันอาจจะทำให้กลิ่นของโดนัทเนี่ยเปลี่ยนไปตามกลิ่นของน้ำมันพืชนะคะ ก็เลยใช้ไขมันที่เอาไว้ทำเฉพาะแบบขนมหวานเลย อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 350 ถึง 375 ฟาเรนไฮต์นะคะ คือ 177 ถึง 195 เซลเซียสนะคะ เอาลงไปไม่ถึง 3 นาทีเลยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ เพราะโดนัทเราไม่ได้ชิ้นใหญ่ แล้วก็ไปผึ่งเอาไว้นะคะไปพักไว้ก่อนชิ้นก็สวยมากค่ะเราก็ได้โดนัททั้งหมดมาแล้วนะคะสวยงามมากทั้งหมดเนี่ย100 ชิ้นพอดีเลยได้98 โดนัทแล้วก็2อันที่แปลกประหลาดเพราะเมย์ทำเองก็เลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆก็ขอบคุณ and thank you so much for you guys to helping me You're welcome. โอเค แล้วก็ลองทำดูนะคะ Hope you guys like it and if you guys like it please share like comment and subscribe in my channel so you guys gonna see what's next video okay Merry Christmas and Happy New Year นะคะ บ๊ายบาย Kush, kush. Kush, kush, kush. Kush, kush, Maya. Kush, kush, Maya. Kush, kush. Oh, gros bébé. Gros bébé.